ครับบรรยากาศงานไหลเรือไฟนะครับที่จังหวัดนครพนมนะครับวันนี้เขาจะมีจุดพลุกันด้วยนะครับวันนี้วันที่1 ตุลาคมพศ 2568นะครับครับบรรยากาศยามเย็นหน้าเมืองนครพนมนะครับวันนี้เราจะไปดูไหลเรือไฟกันครับวันนี้เขาบอกจะมีพลุด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปดูกันนะครับ